ทุกคนมาดูสภาพอากาศช่วงวันที่ 16 ถึง 20 มีนาคม 2568 กันครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนอง ลมแรง และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ อุณหภูมิจะลดลง 5-8 องศาเซลเซียส ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมในอ่าวไทยสูง 2-3 เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ข้อควรระวัง หลีกเลี่ยงที่โล่งแจ้งในช่วงที่มีลมพายุ ส่วนชาวเกษตรกรควรป้องกันผลผลิตและติดตามประกาศกรมอุตุอย่างใกล้ชิด